Sawadee krap, welcome by episode number 4 of Little Sunrise Project. In this episode we will talk about Feng Shui in Little Sunrise. I myself don't know much about Feng Shui, but my colleagues do. They will explain you everything. And for the foreigners who are watching this, don't worry, they speak Thai, but everything will be subtitled in English. Okay, let's go. ถ้าพูดถึงเรื่องฮวงจุ้ยครับฮวงมันก็คือลมจุ้ยมันก็คือน้ำส่วนชี่มันคือพลังปานถ้าตามหลักของภาษาจีนทั้งหมดเลยก็ตอนแรกที่หาที่มาเป็นที่ตั้งลิตเติ้ลสไลด์ก็คืออยากได้แบบตามหลักฮวงจุ้ยคือแบบหน้าน้ำใช่ไหมหน้าน้ำหลังภูเขาหน้าน้ำหลังภูเขาแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากได้ทำเลที่แบบใกล้ธรรมชาติแต่ไม่ไกลเมืองมากและน้ำไม่ท่วมก็เลยมาได้ตรงนี้ซึ่งมันตอบโจทย์ทุกอย่างคือใกล้ธรรมชาติไม่ไกลเมืองมากแล้วก็ด้านหน้าบ้านอยู่ติดน้ำแล้วก็ด้านหลังบ้านก็คืออยู่ติดภูเขาถ้าเกิดตามหลักมันก็คือหลังภูเขาก็คือเหมือนเปรียบเสมือนมีที่พึ่งพิงครับด้านหน้าน้ำก็คือขุมทรัพย์โชคลาภพี่สุก็เลยเลือกทำเลที่ดินตรงนี้มาแล้วแบบพวกทิศอะไรอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลในการวางผังบ้านด้วยเนาะแล้วก็วางตัวบ้านด้วยจริงๆก็ทิศของฮวงจุ้ยที่มันโอเคก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็คือมันก็เป็นทิศที่เราได้รับลมในทุกช่วงเวลาซึ่งมันก็เป็นลมที่ดีด้วยลมที่เย็นบ้านก็เลยวางผังให้อยู่ในทิศทางลมพอดีเลยใช่ครับก็ถ้าพูดถึงตามหลักการวางผังบ้านนะครับก็คือเราต้องออกแบบบ้านแล้วก็แบ่งช่องเป็น9ช่องครับตรงกลางเราจะต้องเว้นไว้หรือว่าเป็นส่วนที่ไม่รกที่สุดในตัวบ้านมันก็คือตรงกงมันเป็นจุดที่รวมพลังงานของธรรมชาติทั้งหมดที่เข้ามาอยู่ในตัวบ้านแล้วก่อนที่จะออกไปหน้าบ้านครับผมเราถึงเลือกใช้ประตูหน้าบ้านที่เป็นห้องน้ำแข็งเป็นบานใหญ่ครับแล้วก็ประตูหลังบ้านเป็นบานเล็กแล้วก็ประตูข้างสระว่ายน้ำก็เป็นบานใหญ่เพื่อจะดึงพลังงานจากสระว่ายน้ำในพลังงานน้ำเข้ามาอยู่ในตัวบ้านด้วยครับใช่เพราะว่าตอนเราดีไซน์บ้านเราก็คุยกันแล้วว่าเราอยากให้บ้านมันโล่งใช่ก็เลยออกแบบบ้านเป็นสไตล์โอเ n นแปลคือครัวโล่งห้องทานข้าวโล่งเพื่อที่ให้ลมแบบมันโกร่งแล้วก็ลมผ่านได้สบายไม่อึดอัดใช่ใช่โถงบันไดก็โล่งเลยคือไม่มีผนังหรือห้องใต้บันไดคือโล่งสะอาดแบบว่าโอเ n นแปลนทุกอย่างแต่ว่าด้วยความที่ว่าบ้านเรามันโล่งเราก็เลยดีไซน์เราคุยกันในทีมว่าเราจะดีไซน์พื้นที่ที่ไว้เก็บของค่ะห้องที่หมายถึงก็คือห้องระบบครับที่เก็บพวกไฟฟ้าพวกกล่องโซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้ที่เรามีวางไว้ให้ก็คือถ้าพูดถึงก็คือเราย้อนไปถึงเรื่องจงกรมเนาะคือการวางคือตัวกลางตัวบ้านก็คือมันไม่ควรที่จะเป็นจุดที่วางของร้อนเช่นครัวตัวรวมจุดของแบบหม้อไฟหรืออะไรพวกนี้เพราะว่าไม่งั้นคนที่อยู่ในตัวบ้านเขาจะอยู่แบบไม่สุขมันจะร้อนมาเนี่ยนะครับที่เราก็ถ้ามองในงานของการดีไซน์จริงๆถ้ามองตามหลักแล้วก็คือการที่เรามีห้องอะไรที่มันอยู่ตรงกลางบ้านอย่างเช่นถ้าสมมติว่าตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำกลางบ้านมันก็อาจจะเซอร์วิสที่มันยากแล้วก็ทำให้ตรงบ้านเนี่ยมันก็มีความชื้นเข้ามาอีกซึ่งตามหลักแล้วถ้าเรามองในแง่ของทั้งฮวงจุ้ยที่เป็นทั้งศาสตร์การออกแบบมันสามารถเอาประยุกต์ใช้กันได้หมดเพราะว่ามันไม่ได้แค่มีบ้านเราที่นำเอาพวกนี้เข้ามามันมีทั้งประเทศอื่นๆเนาะประเทศจีนยกตัวอย่างประเทศจีนก็จะเป็นของโซนเซี่ยงไฮ้ฮ่องกงหรือไม่งั้นก็เป็นทางสิงคโปร์เองก็แล้วแต่เนี่ยเขาสามารถเอางานพวกที่เป็นศาสตร์ทางด้านนี้เข้ามาประยุกต์ใช้การออกแบบอาคารผังเมืองซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งานได้ดีมากเลยค่ะใช่อย่างอันนึงที่เป็นหลักฮวงจุ้ยที่อย่างบุญพูดแล้วพี่เราเอามาประยุกต์ใช้คือการปักเสาไฟฟ้าหน้าบ้านแล้วตอนที่เราออกแบบดีไซน์คือเราจะต้องไปรีเควสที่การไฟฟ้าให้เอาหม้อแปลงมาติดเสร็จแล้วเราต้องแจ้งช่างงานระบบว่าเราจะเอาเสาไฟมาติดพี่ก็แจ้งช่างเลยว่าไม่ให้เสาไฟฟ้าเนี่ยอยู่หน้าบ้านให้หลบไปอยู่ตรงมุมบ้านเพราะว่าเป็นหลักตามหลักฮวงจุ้ยเราไม่อยากให้มีเสาไฟอยู่หน้าบ้านเลยหลบออกไปให้มันพ้นหูพ้นตาก็จะเป็นหลักฮวงจุ้ยที่ถูกต้องตรงนั้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอันหนึ่งที่ได้เอามาอัดแอปใช้ใช่อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญในการที่เราเลือกไงมาใช้ก็คือสีครับสีก็สื่อถึงอารมณ์ในงานสถาปัตยกรรมเนาะแล้วก็สื่อถึงความสอดคล้องกับการใช้ชีวิตในตัวบ้านยกตัวอย่างเช่นแบบห้องนั่งเล่นเนี่ยครับห้องรับแขก
เราก็ไม่ควรจะใช้สีเข้มหรือฉูดฉาดมากเพื่อแบบว่าไม่ให้มันดูอึดอัดหรือว่าให้มันดูแบบหนักเกินไปเราก็ควรจะใช้สีอ่อนความเป็นไม้ที่เข้ามาตัดในสีอ่อนบ้างเหมือนที่เราเลือกใช้ในตัวของ Little Sunrise นี่แหละครับใช่เพราะว่าเราอยากให้บ้านมันเป็นโทนที่แบบเอิร์ธโทนเนาะดูอบอุ่นแล้วก็ดูสว่างก็คือใครเข้าไปแล้วก็รู้สึกเหมือนได้ความได้สัมผัสเหมือนแบบพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเงี้ยดูแบบโล่งสบายแล้วก็เป็นพื้นที่ที่แบบบ้านที่แบบถ่ายอากาศถ่ายเทได้ดีไม่ร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราได้พูดถึงเรื่องของสีแล้วเราก็พูดถึงการวางผังบ้านเราในโซนของห้องนอนเนี่ยเราก็วางให้แบบไม่ให้ห้องนอนแบบไม่หลบแดดด้วยไม่ร้อนใช่ใช่คือห้องนอนจะไม่โดนแดดทั้งวันครับจะไม่โดนเลยแต่จะโดนแดดลำไรของช่วงแดดเย็นบ้างอย่างน้อยก็คือตามหลักก็คือในฆ่าเชื้อแบคทีเรียในตัวบ้านเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่พูดถึงเรื่องของแดดแล้วคือที่ตำแหน่งของสระว่ายน้ำที่เราวางนะฮะตำแหน่งสระว่ายน้ำที่เราวางก็คือถ้าจะพูดถึงว่าถ้าตามหลักฮวงจุ้ยแล้วหน้าน้ำคานคลองอาจจะไกลกับตัวที่ดินเกินไปเราถึงวางสระว่ายน้ำมาให้กับลูกค้าแล้วก็เลือกมุมสระว่ายน้ำก็คือทางทิศใต้ของตัวบ้านคือสระว่ายน้ำมีโดนแดดทั้งวันครับมันจะไม่เก็บเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่อยู่ในสระว่ายน้ำใช่เพราะว่าเวลาเราดีไซน์เราจะต้องดูโลเคชันของไซต์ด้วยเพราะว่าปกติแล้วพระอาทิตย์มันจะอ้อมใต้เนาะใช่ค่ะเราก็เลยเอาสระเซตไว้ทางทิศใต้มันจะได้โดนแดดทั้งวันด้วยใช่แล้วก็เอาห้องนอนห้องอะไรต่างๆหลบแดดทางใต้จะได้ไม่ร้อนใช่ครับก็มีประมาณนี้เนาะที่นะที่เราเอามาประยุกต์ใช้จริงๆแล้วเนี่ยศาสตร์พวกนี้มันก็ลงรายละเอียดลงลึกมันก็ไปได้ไกลมากๆเลยแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเรามองในฐานะของคนที่เป็นผู้ออกแบบเราก็อันไหนที่เราเอามาประยุกต์ได้เนี่ยจริงๆมันสอดคล้องไปด้วยกันได้หมดเลยใช่คือบ้านที่มันออกแบบตามถูกหลักฮวงจุ้ยก็คือโล่งสบายอากาศถ่ายเทได้ดีมันก็อยู่ส่งผลดีต่อผู้อยู่อาศัยด้วยใช่โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพเนาะโดยเฉพาะเชียงใหม่ก็จะมีช่วงที่แบบฝุ่นควันอะไรอย่างนี้เนาะใช่ก็ถ้าบ้านที่อยู่มันโล่งมันสะอาดมันก็ส่งผลที่ดีใช่ประมาณนี้ใช่โอเคก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศในตัวบ้านที่เราพูดถึงแล้วกันเนาะค่ะ